มาอธิบายมากูได้กัดไก่หน่อยอธิบายมาเดี๋ยวนี้กูได้กัดไก่หน่อยไผสอนให้กัดไก่ปักได้กัดไก่หน่อยอู้ปวดแขนนักกะนักถ้าโอ้ไผกัดไก่หน่อยคนว่ากัดไก่เตี๋ยอดข่าว10 มื้อไป